สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันแถวเมืองทองธานีเราจะไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเปิดใหม่กันร้านนี้เขาชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยอดหน้าอยู่ในซอย 42 เลี้ยวขวาเข้าไปปุ๊บแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีซอยแรกร้านจะอยู่ขวามือขายก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยชามละ19 บาทถ้าเป็นเกาเหลาเนี่ยชามละ60 บาทร้านนี้เขาจะขายทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวผัดกะเพราร้านนี้มีทั้งเนื้อทั้งหมูมีผัดกะเพราเนื้อกะเพราหมูกะเพราไก่กะเพราหมูกากหมูมีไอศครีมมีน้ำมีกาแฟมีครบวงจรร้านนี้ที่ชอบที่สุดของร้านนี้นะไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะแต่เป็นข้าวผัดกะเพราเด็ดจริงยิ่งข้าวผัดกะเพราหมูสับกากหมูนี่นะสุดยอดรสเข้มข้นถึงใจเปิด8 โมงถึง 6 โมงปิดทุกวันอาทิตย์นะใครผ่านไปผ่านมาลองแวะทานกันดู